是，这位就是在电视剧《周 Broken of Love》中饰演了 Lin 的演员阿东，让我们一起欢迎阿东正式来微博。นั่นก็คือนักแสดงรับบทลาลินจากซีรีส์ Broken of Love ขอเสียงต้อนรับอาดมเข้าสู่เว็บโบนะคะ大家好，我是。这是阿东第一次来到微博，也是第一次通过微博直播与中国的粉丝近距离交流。那么此刻的心情是怎么样呢？也在介绍心情之前，正式一下介绍自己吧。อันนี้เป็นครั้งแรกที่อาดมมาเว็บโบแล้วก็ได้คุยกับแฟนๆทุกคนที่ใกล้แข่งขันนี้แล้วมีอะไรที่อยากคุยกับแฟนๆไหมคะเฮ้ยวันนี้หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่ได้มาไลฟ์ที่เวิร์ดขอแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาให้กำลังใจหนูในวันนี้นะคะดีใจทุกคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่ขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้รับรองว่าเดี๋ยวจะมาสนุกด้วยกันแน่นอน今天第一次来到微博，觉得非常紧张，也非常开心能够看到各位粉丝，也非常感谢各位各位观众来观看我们的直播。那么想请阿东向刚刚通过 Broken of Love 认识你的观众们做一个正式的自我介绍呢？อยากจะให้อาดมแนะนำตัวแบบทางการสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักอาดมผ่าน Broken of Love นะคะก็สวัสดีนะคะอะตอมค่ะรับบทละลินจริงๆก็ดีใจมากๆที่ได้มารับบทละลินแล้วก็ขอบคุณทุกคนแฟนๆทุกคนเลยนะคะที่ได้มารู้จักอะตอมผ่านบทละครของละลินแล้วก็ซีรีส์เรื่อง Broken of Love ค่ะ大家好，我是阿东，是在 Broken of Love 里面饰演拉丁这个角色，非常感谢粉丝们的支持，感谢大家通过 Broken of Love 来认识我。那为了让粉丝们更多的了解你，如果要用3个词来形容自己的话，会选择哪3个词呢？ถ้าใช้3คำศัพท์มาอธิบายตัวเองจะใช้3คำไหนคะของอาดม3คำใช่ไหมคะถ้าใช้3คำมาอธิบายตัวของอะตอมจะใช้คำว่าชิลค่ะ如果用3个词来形容我，第一个词就是chill，就是很轻松的意思。เพราะว่าเราเป็นคนติดชิลอยู่แล้ว因为我是一个很轻松自在的人。ที่2จะเป็นรอยยิ้มค่ะ第二个就是微笑。และคำสุดท้ายขอเอาเป็นสดใสละกัน最后一个就是清新。3คำนี้แหละหนูคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่บ่งบอกลักษณะตัวหนูได้มากที่สุด我觉得这3个词最能形容我了。那么现在也有越来越多的中国观众通过了 Lin 这个角色认识了你，有什么特别想对大家说的话吗？ตอนนี้มีผู้ชมคนจีนที่รู้จักอาดมผ่านตัวละครลาลินมีอะไรที่อยากคุยกับทุกคนเป็นพิเศษไหมคะมีเยอะเลยค่ะก็อย่างแรกเลยขอขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบละลินเหมือนที่หนูก็ชื่นชอบละลินเหมือนกันขอบคุณมากๆที่ซัพพอร์ตหนูซัพพอร์ตละลินซัพพอร์ต Broken of Love ทุกอย่างเลยนะคะก็จริงๆเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจทำมากๆให้กับแฟนๆทุกคนเลยค่ะก็ดีใจมากๆที่ผลตอบรับมันออกมาดีมากๆ有很多话想跟中国观众说，首先是非常感谢大家欣赏我饰演的拉琳这个角色，也非常感谢各位粉丝一直以来的支持，感谢各位工作人员幕后对这部戏用心的付出。แล้วก็หวังว่าทุกคนจะคิดถึงละลินเหมือนที่หนูคิดถึงละลิน也希望大家会一直想念拉琳，就像我想念拉琳这样子。如果大家想念拉琳的话，记得回去看 Broken of Love 哦。那么 Broken of Love 也是刚刚迎来了大结局，Lin 在剧中也备受观众的喜爱。那么我们今天也想邀请阿东一起来聊一聊这段特别的旅程。第一次收到了 Lin 这个角色的时候，最吸引你接他的原因是什么呢？ Broken of Love ก็เพิ่งผ่าน Final EP ไปนะคะลาลินก็เป็นตัวละครที่ผู้ชมชอบมากที่สุดวันนี้ก็อยากจะเชิญอาดมมาคุยพวกนี้ก็คือลาลินที่ได้รับบทลาลินเหตุผลที่ให้อาดมมารับคืออะไรคะถ้าสำหรับหนูเหตุผลที่หนูอยากที่จะเล่นเป็นตัวละครลาลินก็คือรู้สึกว่าพอเราดูบทละครทุกอย่างแล้วก็ศึกษาตัวละครลาลินรู้สึกมันท้าทายมากๆก็เลยอยากที่จะลองเล่นค่ะแล้วก็
ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าลาลินมีความคล้ายหนูในบางอย่างในแบบการคิดการใช้ชีวิตหรือว่าการแสดงออกหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราสวมบทละครนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยเราอาจจะเข้าใจตัวละครนี้ได้มากๆเหมือนกัน在我接到这个剧本的时候，我觉得非常的有挑战。我很想去接这个戏，因为我觉得拉琳这个角色的性格跟我非常像，跟我的生活包括我的性格很像。然后如果我能把拉琳这个角色成功的演绎出来，我相信对我来说是非常大的挑战。那么在你眼中拉琳是一个怎么样的人呢？ในสายตาคุณลาลินเป็นคนแบบไหนคะในสายตาหนูลาลินเป็นคนที่เป็นคนสดใสมากๆคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ positive thinking มากๆเวลาที่จะทำอะไรเขาค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นมากๆเห็นได้จากที่เวลาเขารักใครแล้วเขาก็จะรักตั้งแต่วันแรกไม่รู้จักก็รักตกหลุมรักครั้งแรกก็รักไปเลยแล้วก็ใช้ความพยายามมุ่งมั่นจนในที่สุดท้ายได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแต่คิดว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนแล้วก็พยายามมากๆเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันรู้สึกว่าเขาดื้อนะเขาดื้อรั้นมากเลยนะเห็นตอนเถียงกับแม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มีมิติดีค่ะ对于我来说，拉丁是一个非常清新、非常自由自在的人，然后他也非常自信。他如果爱上某个人，即使是第一天，即使还不认识这个人，也会非常努力的去追赶，全心全意的付出。有的时候他也会有点小任性，但也会忍耐一些事情，比如说他跟妈妈争吵的时候也会忍耐。那么在诠释这个角色的过程中，有没有哪一场戏让你觉得特别的困难或者很具有挑战性呢？เวลาในเล่นตัวละครอันนี้มีฉากไหนที่ให้เธอรู้สึกยากหรือว่าการท้าทายไหมคะยากหรอหนูรู้สึกว่าเป็นฉากที่ใช้อารมณ์สื่อสารออกมาเพราะว่าเราต้องสื่อสารออกมาให้ชัดเจนแล้วก็ให้คนเห็นแล้วเก็ตตั้งแต่ครั้งแรกเลยทุกซีนอารมณ์ร้องไห้ดีใจแฮปปี้ตกหลุมรักมันก็เป็นซีนที่ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันอย่างเช่นเลิฟซีนก็เป็นซีนที่ท้าทายเหมือนกันเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะใหม่มากๆแล้วก็มันใช้ความรู้สึกในทุกวินาทีที่เราถ่ายทำเลยอันนั้นเราเลยวอกแวกไม่ได้หรือว่าหลุดไม่ได้เลยค่ะ对我来说可能是情感戏吧，比如说我们要怎么表达出内心更明确的一些感情啊，一些哭戏啊，不管是哭还是笑，在表达爱意的时候对我来说是非常有挑战性的。那么你觉得自己和拉琳有哪些相似的地方呢？รู้สึกตัวเองกับลาลินน่ะคล้ายส่วนไหนบ้างคะคล้ายกันเหรอคะก็เกือบทุกส่วนนะ我觉得很多部分都很相似ส่วนเลยน่าจะเป็น大部分การที่เราเป็นคนสดใสเหมือนกันก็เลยมีความคล้ายคลึงกันหลายอย่างแล้วลินเป็นตัวละครที่ใช้ความรู้สึกด้วยแล้วเราก็เป็นคนที่ใช้ความรู้สึกอ่อนไหวหรือว่าการตกหลุมรักหรืออะไรทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันหมดเลย我觉得最重要的一点应该是我们都是一样清新的人吧，然后在相爱的时候我们会直接全心全意的付出，会凭感觉走。在完成这部作品之后，你觉得自己作为演员有哪些成长和进步呢？ตั้งแต่เสร็จผลงานนี้คิดว่าตัวเองในฐานะนักแสดงมันมีการเติบโตหรือว่าการพัฒนาตัวเองอะไรบ้างคะอย่างแรกเลยที่เติบโตก็คือการที่ได้ออกมาทำในฐานะนักแสดงได้มีการพัฒนาการแสดงตัวเองแล้วก็ในตอนออกกองหนูเจอรุ่นพี่ที่เขาเก่งๆเป็นมืออาชีพหลายคนมากๆรวมถึงตัวพี่ฝ้ายเองด้วยเราก็เลยได้เหมือนกับสังเกตแล้วก็เอาสิ่งดีๆของเขาข้อแนะนำของเขามาปรับปรุงมาพัฒนาใช้กับเราด้วยเหมือนกันนี่เป็นอีกหนึ่งการเติบโตของหนู我的演技在这部作品之后得到了一定的提升，因为我收到了很多前辈的帮助，我也在努力的观察，在提升自己，听取他们的建议。
那么如果现在拉令在你面前的话，你有什么话想对他说呢？ ถ้าเกิดวันนี้ลาลินตัวจริงอยู่หน้าอาดมมีอะไรอยากที่จะคุยกับเขาไหมคะ ถ้าลาลินอยู่เหรอ ก็อยากจะดีใจกับเขาละกัน เพราะว่าทุกอย่างที่เขาต้องการในตอนแรกแบบมันสมบูรณ์แบบแล้วในตอนนี้ ทั้งอยากจะไปอยู่กับแม่ ทั้งได้อยู่กับคนที่ตัวเองรัก ได้ทำอะไรที่ตัวเองชื่นชอบ ก็เลยอยากที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็ดีใจกับเส้นทางที่เขาเลือกทุกอย่างเลย 首先我会祝福他，因为大结局的时候所有都已经圆满了，妈妈、爱人、自己也的事业也成功了，我会非常开心，由衷的祝贺他。很棒，对很棒。我们现场也来了几位博主朋友，看看他们有什么其他的问题。第一位有请福多多具有福。 ในนี้ก็มีบล็อกเกอร์3คนนะคะที่เขาจะมีคอมเมนต์ที่อยากจะถามอาดมคนแรกก็คือ福多多具有福您请 Hello，就是想请用3个形容词形容一下你眼里的 Fin， 然后有没有什么只有你敢去吐槽他的？ โอเค福多多具有福คนนี้เขาขอถามอาดมว่าขอใช้3คำศัพท์ที่อธิบายฝ้ายในสายตาอาดมแล้วมีอะไรที่มีแค่อาดมกล้าป่อนฝ้ายแล้วคนอื่นไม่กล้า 3 คำให้พี่ฝ้ายเหรอ 3 คำสวย 漂亮 เท่ 酷 ตลก 搞笑漂亮酷搞笑这3个词 แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไรนะคะ อะไรที่บ่นกับพี่ฝ้ายเหรอคะใช่ไหม ใช่ค่ะ就是有什么敢吐槽他的 ที่หนูจะบ่นกับพี่ฝ้ายก็คือ เหมือนเวลาที่พี่ฝ้ายทำงานเขาจะจริงจังมากๆแล้วก็โฟกัสกับการทำงานมากๆแล้วเขาก็จะลืมกินข้าวหรือเขาก็จะไม่ค่อยกินข้าวเราก็เลยรู้สึกว่า เราน่าจะทำสัญญากินข้าวกับเขาเพื่อให้เขากินข้าวนี่อาจจะเป็นการบ่นค่ะ 如果是我想吐槽他的话必须得说的是范在认真工作的时候经常忘记吃饭然后我不得已都想跟他立一个吃饭的合约让他好好吃饭吃了。那我们下面有请第2位博主心动收藏站。这里， โบรกเกอร์คนแรกคนที่2นะคะ 我想请问，在拍摄《Broken Love》的时候，你们印象最深刻的一场对手戏是什么？当时的拍摄氛围是什么样子的？ บล็อกเกอร์ซินดงโชว์ฉางจานขอถามว่าเวลาในถ่ายทำ Broken of Love ฉากไหนที่ประทับใจมากที่สุดที่คุณอาดมเล่นกับพี่ฝ้ายแล้วบรรยากาศตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ มีหลายฉากมากที่หนูชอบถ้าจะให้หนูเลือกอะเอาฉากที่หนูจดจำเป็นซีนแรกละกัน ก็คือฉากนั้นเป็นฉากที่เรากินข้าวอยู่ในร้านอาหารจีนเพราะนั้นเป็นครั้งแรกของหนูเลยที่มาออกกองของ Broken of Love ตอนนั้นตื่นเต้นมากแล้วก็ใจมันจะหลุดเลยอะครั้งแรกที่เราจะถ่ายอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้คุยกับพี่ฝ้ายก็แบบว่าจับมือส่งกำลังใจให้เราแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเหมือนรีแลกซ์มากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นแล้วพอได้มาดูผลลัพธ์เนี่ยมันรู้สึกว่าน่ารักมากเลยนะทุกซีนที่เราอยู่ในร้านอาหารในวันนั้นนะก็เลยทั้งมูดโทนทุกอย่างก็เลยรู้สึกประทับใจซีนนี้ค่ะ如果要问印象最深刻的一场对手戏是什么？其实在我心里有很多场，主要是一些爱情戏，但对我印象最深刻的一场是在中国餐厅的时候，那是我第一次进剧组，当时我紧张的心都要跳出来了，但是当时 P5 就牵着我的手，让我放松下来。后面我看回放的时候，看到我的这个影片，我觉得非常安心。那么我们有请第3位浮夸嗨聊。这里，
我想说你太可爱了，我现在已经被你萌化了，太可爱了。然后想问一下，一会儿弟弟要过来了嘛？你如果用一个很奇怪的动作、很夸张的动作，或者是一句中文，然后来欢迎他，你觉得他会是一个什么样的反应呢？ฟูคว้าให้แล้วโป๊กเกอร์คนนี้อย่างแรกจะบอกว่าคุณอาดมน่ารักมากตอนนี้คุณฝ้ายกำลังจะมาแล้วขอใช้ท่าทางที่แบบแปลกที่สุดหรือว่าคำภาษาจีนที่ต้อนรับคุณฝ้ายแล้วคิดว่าคุณฝ้ายอ่ะเขาจะมีปฏิกิริยาเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ดูกันได้ค่ะแต่ว่าขอบคุณนะคะที่ชอบเส้นๆ 说谢谢你夸他可爱ถ้าให้พี่ฝ้ายใช่ไหมให้ท่าเสียงเป่าเป้ยเป่าเป้ยได้ยินหรือเปล่า他问批发听到了没有好那一会我们再验证吧那么我们接下来要进行一个轻松有趣的小游戏，让粉丝们更了解剧中的Lalin和真实生活中的阿东。游戏规则也很简单，我会念出一个描述，然后请妹妹判断是否是更符合Lalin还是阿东本人，并说明一下原因。ต่อจากนี้เราจะเล่นเกมแบบชิลๆสบายๆนะคะให้แฟนๆรู้จักตัวละครลาลินกับตัวจริงอะตอมมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเราจะใช้คำศัพท์นะคะแล้วให้เลือกว่ามันมากกว่ามันคล้ายกับอะตอมหรือว่าลาลินตัวจริงหรือว่าลาลินค่ะ第一个是喜欢把自己的情绪藏在心里的人， คนที่ชอบเก็บอารมณ์ในหัวใจ คนที่ชอบเก็บอารมณ์ในหัวใจอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอะตอมมากกว่าเพราะว่านารินไม่เคยเก็บอะไรเลยตั้งแต่วันแรกไม่เคยเก็บอารมณ์อะไรเลยชอบก็ให้รู้ว่าชอบตาก็คือมองอะไรก็คือชัดเจนไปหมดเป็นคนที่เรียกว่าหนูว่าไม่เก็บอะไรเลยอารมณ์ไม่เก็บ如果是喜欢把自己的情绪藏在心里的人我觉得是阿东因为拉琳的话他喜欢就是喜欢你通过他的眼睛是可以直接看到的第二个是非常在意身边的人的感受的人。ข้อที่สองก็คือจะรู้สึกความรู้สึกคนรอบข้างค่ะจะรู้สึกความรู้สึกคนรอบข้างเหมือนฟีลแบบแคร์เขาใช่แคร์ความรู้สึกค่ะถ้าแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างคิดว่าทั้งสองเลยทั้งอะตอมกับลาลินเพราะว่าเป็นคนที่สนใจความรู้สึกของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหมดทุกคนเลยค่ะลาลินก็เป็นคนที่ใช้ความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็แคร์คนอื่นมากๆเหมือนกัน在意身边人的感受我觉得拉琳跟阿东都是有的因为拉琳跟阿东都非常在意就身边亲朋好友的感受我跟他是一样的那么第三个是决定时更容易跟随感觉的人เวลาตัดสินใจสักอย่างจะตามความรู้สึกเท่านั้นเป็นใครคะตัดสินใจตามความรู้สึกเท่านั้นใช่ค่ะถ้าความยากอันนี้ยาก他说这个非常难หนูว่าอะตอม我觉得应该是阿东หนูเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์นำชีวิตชอบตัดสินด้วยความรู้สึกเพราะว่าเหมือนเป็นคนที่ใช้ใจในการตัดสินใจด้วยใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจด้วย我觉得是阿东因为对我自己来说我经常会跟着我内心的感觉走แต่ละลินก็ใช้ความรู้สึกนะ但是我觉得拉琳有的时候也会跟随自己的感觉走ก็นั่นแหละแถวๆนั้นน่าจะคู่กัน我觉得差不多看起来这一条都符合那么第四个是愿意尝试新事物的人เป็นคนที่ชอบลองสิ่งใหม่ๆใครคะอันนี้หนูตอบได้เลยหนูเอง这个我可以直接回答就是我了阿东เพราะว่าหนูเป็นคนชอบลองชอบเปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่ๆชอบลองไปที่ใหม่ๆชอบลองกินอะไรใหม่ๆเหมือนแบบอยากรู้ความรู้สึกใหม่ๆว่ามันเป็นยังไงอยากรู้อยากลองอะไรแบบนี้ค่ะ愿意尝试新事物的人一定是我阿东因为我是一个非常注重新体验的人我喜欢去新的地方吃很多新的东西注重新的感受
那么第5个是总是爱笑并且给身边的人带来正能量的人。 เป็นคนที่ยิ้มเก่งแล้วมักจะส่งพลังบวกให้คนรอบข้าง ทั้งคู่ค่ะ ทั้งละลินแล้วก็อะตอมเลย เพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนชอบยิ้มมากๆ แล้วก็ชอบทำอะไรที่มันสนุกสนานไม่อยากให้บรรยากาศรอบข้างมันเกิดความตึงหรืออะไรแบบนี้ ตั้งแต่ EP แรกละลินก็ยังยิ้มไม่หยุดเลยค่ะจนถึงจบบริบูรณ์ไปแล้ว 我觉得总是爱笑并且给身边带来正能量的人，拉琳跟阿东都是。因为我们两个人都非常有趣，你们可以看到从第1集到最后一集，拉琳一直都在笑，一直在给身边的人带来有趣好玩的事，带来开心的氛围。那么听了妹妹的这些选择，不知道大家有没有更分得清阿东和La Lin之间的区别呢？接下来我们继续玩一个小游戏，叫做关键词挑战。我们会准备一些关于阿东的成长、梦想以及演艺经历的相关的几个关键词，然后让阿东选择一个关键词，分享这个关键词的相关的故事和感受。ต่อจากนี้เราเล่นเกมเล็กๆนะคะชื่อเกมว่า Keyword Challenge เดี๋ยวเราจะเต็ม4ข้อที่ให้อาดมสุ่มออกมาแล้วก็คือแชร์ความรู้สึกประสบการณ์กับแฟนๆนะคะ那么这几个词分别是成长、梦想、勇气和幸福，让我们来阿东选一下吧。4ข้อนี้ก็จะคือความเติบโตความฝันความกล้าหาญกับความสุขอาดมเลือกได้เลยค่ะถ้าเป็น4ข้อนี้ที่เกี่ยวกับการแสดงหนูจะเลือกเป็นความสุขละกัน เพราะว่าสำหรับหนูความสุขคือเป็นโกที่สูงสุดมากๆการที่ได้มาอยู่ในสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าได้มาลองทำการแสดงได้มารับบทต่างๆมันเป็นอะไรที่ทำให้หนูมีความสุขมากๆได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักรวมถึงการที่ได้เจอแฟนๆการที่ได้เห็นหน้าเขาหรือการที่รู้ว่าเขาแบบว่าเป็นกำลังใจให้เราแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้เขามันทำให้หนูมีความสุขมากๆเลยก็เลยอยากนิยามทุกอย่างทั้งหมดว่ามันคือความสุข如果是这4个词的话，我会先选择幸福，因为我觉得幸福至上。在我的演艺经历里，演戏会让我觉得很开心，这都是我喜欢的事，包括见到粉丝，然后收到大家的鼓励，我觉得非常开心，所以我一定会选择幸福。谢谢阿东的分享。然后我们在提前也在阿东的超话向粉丝征集了一些想对阿东说的话，那么我们今天也会让妹妹在超话中跟大家互动的哟，大家可以继续在超话中留言。ขอบคุณคุณอาดมที่แชร์ประสบการณ์พวกนี้ให้กับแฟนๆนะคะในนี้เราก็จะมีแฟนๆเขายังคอมเมนต์ในซูเปอร์กรุ๊ปเดี๋ยวหลังไลฟ์อาดมสามารถเข้าไปอ่านได้เลยค่ะจะไปอ่านให้หมดเลย他说一伟他都会全部去看的哦。那今天还有一个特别的环节，我们想让微博中国的粉丝朋友们看到阿东的更多不同的魅力。既然很多观众是通过 Broke of Love 认识的饰演 La Lin 的阿东，但其实除了演员的身份之外，阿东还拥有很多唱歌和舞蹈方面的才华，所以今天也想请阿东给大家展示一下。那么第一个部分就想让阿东来演唱一个小段歌曲吧。เรามาถึงสเต็ปพิเศษแล้วนะคะหลังจากจบไลฟ์ก็คือแฟนๆทุกคนเห็นเสน่ห์อาดมมีหลายด้านผู้ชมที่เขารู้จักอาดมผ่าน Broken of Love นอกจากก็คือมีฐานะนักแสดงอาดมยังสามารถร้องเพลงเต้นเก่งแล้ววันนี้อาดมเขาก็เต็มการแสดงพิเศษมาให้ทุกคนมีอะไรบ้างคะก็วันนี้อยากจะมาร้องเพลง今天我想给大家唱一首歌在 Broken of Love 里面的歌ชื่อเพลง Would You Be Mine Let me hold you close Don't let go tonight Come a little closer And hear my heart inside
Every bit is whispering all I feel for you. No more hiding, yes it's true. Would you be mine? 好听เพราะมากมีแต่แฟนๆบอกว่าเพราะมาก好听นะ 妹妹唱的非常好。 ร้องเพลงเพราะมากค่ะ หัวใจหนูจะหลุดแล้วเมื่อกี้ 他说刚刚的心都跳出来了非常好，非常好，效 เก่ 果 ง 很 มาก 好 ค่ะสุด 哦。 ยอด 那么不仅唱歌好听，想必舞蹈实力也很出色吧？不知道有没有机会让大家欣赏一下呢？ ได้ยินว่าอาทงไม่ได้แค่ร้องเพลงเก่งเต้นก็เก่งด้วย อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะโชว์ให้แฟนๆทุกคนดูได้ไหมคะ ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ 就在这里哈是的，是的好。来，让我们阿东准备一下。他选择了几个现在非常热门流行的哦。看来我们的妹妹真的非常的多才多艺，大家觉得怎么样呢？ มีแต่คนบอกว่าอาตอมเต้นเก่งมาก 谢谢你大家今天看到了作为演员的阿东以及歌手和舞者的多面的魅力。那么在尝试表演、唱歌以及舞台演出之后，你觉得哪一种形式最有趣，又或者觉得哪一个最具有挑战性呢？ แล้วจากทุกคนให้เห็นอาตอมในฐานะทั้งนักแสดงนักร้องแล้วแดนเซอร์อาตอมมีเสน่ห์หลายด้าน หลังจากที่อาตอมได้ลงมาหลายๆอย่างทั้งการแสดงร้องเพลงการเต้นคิดว่าแบบไหนสนุกที่สุดแล้วก็ท้าทายที่สุดค่ะ สนุกที่สุดแล้วก็ท้าทายเหรอคะคุยหรือเลือก3 อันเลยได้ไหมอ่ะ 然后最有趣的最有挑战性的他可以选3个吗 แต่ละอันมันมีความสนุกแล้วก็ท้าทายที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเลือกว่าอันที่ท้าทายที่สุดสำหรับหนูในตอนนี้ก็คงจะเป็นการแสดง เพราะว่าเหมือนเราเพิ่งเริ่มเข้ามาเป็นนักแสดงเต็มตัว เราก็เลยต้องพัฒนาสกิลการแสดงของเราเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆแต่ก็ถ้าความชอบก็คือเลือกไม่ได้ค่ะ ชอบทั้ง3 อันเลย เก็บไว้ในใจทั้ง3 อันเลย 我都想选3个，因为如果是说最有趣的话，我觉得是凭喜好来的，我肯定3个都喜欢。但是如果现在最具有挑战性的，对我来说肯定是表演，因为在表演方面我还是一个新手，我还需要不断的学习。那么也感谢阿东为大家带来的精彩的表演和今天的分享。那在直播结束之前呢，也请对一直支持你的微博粉丝以及所有关注你作品的朋友们说几句话吧。 วันนี้ขอบคุณอาตอมที่เข้า
ไลฟ์แล้วก็แชร์พวกประสบการณ์แล้วก็การแสดงพวกนี้ให้แฟนๆทุกคนดูนะคะ ก่อนจบไลฟ์ขอบคุณแฟนๆที่ซัพพอร์ตอะตอมจากเวโบแล้วคนที่ติดตามผลงานอะตอมแล้วมีอะไรที่อยากจะคุยกับพวกเขาไหมคะ จริงๆวันนี้เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาไลฟ์ที่เวทออนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนถึงตอนนี้ด้วยขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้หนูวันนี้ที่มาพูดคุยสนุกสนานกันในวันนี้ค่ะก็รับรู้ถึงความจริงใจของทุกคนเสมอตลอดเวลาเลยดีใจมากๆค่ะก็ฝากตัวอีกทีด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอทุกคนเร็วๆค่ะ首先，非常荣幸今天能够来到微博直播，也感谢各位观众、各位粉丝从一开始看到结束，然后陪我今天在这里，然后非常感谢大家各位粉丝的心意，我非常开心，非常激动，感谢大家给我的机会。ระหว่างที่เรามาเจอกันนะคะก็ให้ทุกคนพักผ่อนเยอะๆแล้วก็กินน้ำเยอะๆด้วยทำตัวเองให้มีความสุขให้เฮลตี้แล้วเดี๋ยววันนั้นเราจะมาเจอกันค่ะ大家一定要记得好好休息，多喝水，到时候我们再见吧。我们也再次欢迎并且感谢阿东来到微博，也请大家未来继续通过微博来关注阿东的最新作品。ขอบคุณทุกคนที่รู้จักอาตอมผ่านซีรีส์นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตามผลงานน้องผ่านเว็บตลอดไปค่ะ阿东的直播就到这里啦。สำหรับไลฟ์ของวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ